หน้ามืนปลาตกเองช่างเองนะครับตกเองข้างล่างเนี่ยตัวมันจะเปื่อยฮะตอนปล่อยลงไปเขา75 กิโลนะครับเพราะวันนี้คนขาดไป5 กิโลนะครับครบ875ตั้งตรงไหนอ่ะเนี่ยตั้งตรงไหนจุดช่างพี่ออสตรงไหนบ้างนี่ครับแบบตัวหมอตันนะครับซื้อมานี่ตั้งเป้าใจเนี่ยสำคัญนะครับอย่าล่องแก่งก็ต้องล่องแก่งด้วยกันนะทางไหนแล้วนะครับเอาซอยขายต่อได้เลยนะวันนี้ของไม่แดง27ได้แต่เอาปลาไปช่างเองไม่ได้นะฮะต้องคนส่งได้ มาแล้ว จะปล่อยหรือจะไง เดี๋ยวแม่งเฮ้ยแบตหมดอีกจนได้ไปมึงไปภารกิจ300 ยอดครับผมเอากี่ตัววันนี้เอากี่ตัวรอบเลย ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นี่ ตู้ได้ไปก็บุญแล้วกูเนี่ยวันนี้ต้องไปไหนนะวันนี้ต้องไปไหน ไปไหนดี สารคดีเลย2 โล 300 ยอดต่อด้วยแก่งกระจาน ไปไหนต่อเอาเร็วมึงตันเป็นกูไหม เขินเลย300 ยอดครับปลาหมอหรือปลาเก๋านะปลาหมอปรากฏว่า บ้านนอกปลายอะไรแบบนี้ เร็วๆครับรออยู่โอเคครับนี่ครับผมอีก1 แก๊งนะครับไปด้วยกันพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวบรรยัดตั้ง5-6 ตัวก่อน ในพร้อมยังแล้วปั๊มปตทไหมหรือไง มันมีไหม ไม่มีต้องไปเติมอ่ะพี่นี่นายทุนนี่มึงถ่ายนายทุนนี่ โอเคครับ ข้างนอก ดังที่ไหนล่ะ อ๋อกล้องนี่หว่า พี่จะไปซื้ออะไรนะ หาอาหารปลาเก๋าครับ อาหารปลาเก๋าไปร้านไหนครับ ทางไหนพี่ยาม ปากน้ำนี่ขวาครับขวาก ำลังจะไปปากน้ำ ก็จะไปดูคันเบ็ด นี่ วันนี้เรามากับเสียกอบเข้าไปเลย ดูทางไปยังไม่เข็ด มาแล้วเจ้าของแบรนด์เนาะแบรีเออร์ก็แบรีเออร์ ก็บารีเออร์ก็บารีเออร์ปาก กลับ น้ำ ไป ฟิช ทาง ชิ่ง ตัวหายเยี่ยเหลิมให้ใบอ่ะ อ๋อเลยมีไกลวะเนี่ยพี่ นี่อยู่หน้าเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไฟแดง สายไฟแดง
เสริมทับ ใส่ผิด ของพี่หยาม ซ้ายไฟแดง ถึงแล้วพี่กำลังจะถึงเนี่ยกำลังจะจอดรถลงไปพี่เอาอะไรอ่ะของเบิร์กเล่ของเบิร์กเล่ครับใช่ เรือข้ามฟากไปไหนวะ แค่นี้ไงครับประเดี๋ยว มันมีเบิร์กเล่ของแซดแมนครับพี่เอาอย่างละซองเนาะใช่ครับแต่เอ็กอะไรพี่ไม่ถึงหน้าฟ้องไม่จางเลยที่ดูสองจางให้ผมต้องต่อ พี่เอาสีอะไร สีดำ สีด พี่จะไปเดินหนอนไหม สีดำถูกเรื่องสีขาว นอน สว่างถูกเรื่อง นี่อย่างนี้ไม่ได้ตรงขาวๆไง ำก็เบอร์เยอร์ หิวข้าวครับผมเราฮัลโหลอาจารย์ไหนไม่ตกเรือลองกินข้าวผมอาจารย์หิวข้าว ตรงห้อง662 SUL พี่ดำนี่ ฮะ ไม่กินแล้ว ตายแล้ว ในเฟซ ร้านเป็ด เคยกินเบ็ดกันอยู่ ฮัลโหลลูกตรง อยู่ตรงนี้ก็ได้ จอทำเสียงอะไรไม่ครับต้องหมดประกัน เป็น SUL นะคะ SUL นะ1-4 เดี๋ยวคนวนจะวนออกทางนี้แล้วก็ไปเจอกันตรงไหนนัด พลังสอง นัด ดอนหอยหลอดก็ได้หรือว่าสาม หน้า นิ้วยางก็ 30 ได้ บาทนะ เดี๋ยวผมโทรหาอีกทีออกจากร้านเป็ดเดี๋ยวผมโทรหาอีกทีโอเค แต่ว่าไอ้ลมราคาเนี่ยไม่ใช่ลมเทียบกับราคา แค่นี้ จิ๊บ ยังผมยังไม่ออกโน่นกูอยู่ข้างหลังนู่น ไหน นู่นอยู่ข้างหลังคันไง โหเกาเด้อเนี่ย โอ้โหสาบานมากต้องวนออกมาก็ได้ เนี่ยทั้งทางน้ำใจอ่ะเนี่ย มันจะยากนะหยุดหลายวันนะ เป็นวันหยุดไง ไอ้เราเนี่ยก็ไม่รู้เนาะว่าอยู่ที่ได้ไม่หาที่พักยากแล้วไอ้แต่กระชุยกระจายหาพักกันได้ยังมาแล้วจองกันแล้วบ้านไหน แก่งกระจานจอง2 หลังนอน2 คนกับหลังใหญ่นอนรวมครับมีใครพี่เอกกับพี่ก็นอนห้องนั่นไป 4 คนเนี่ย เนี่ยนอนกับพี่ยีนสบายไม่ได้นอน โอ้ นี่ครับนี่ถ้าจับคู่นะนี่ถ้าจับคู่ มึงก็โอนกัดพันแค่ มึงกับกูไอ้โอ้นอนด้วยกัน โอ้โหหน้ากัดฟันจะหลุดจากปากอ่ะโอ้ยมันได้นอนก็ยังดีพี่ไอ้ผมไม่ดีเนี่ยหรอกมันชอบมาว่าคนอื่นเขาอ่ะไม่นอนนี่นะไม่ไหวเองอ่ะ เฮ้ยใส่แค่ไหนกูถ่ายรูปเลย กูไม่รู้หรอกมันหลับก่อนมันหลับแล้วหลับเลย ถ่ายเห็นหมดเห็นหมดเนี่ย ที่หลังก็ตัด เข้ากล้องเข้ากล้อง พออันนี้พอละ มาถึงแล้วครับผม ประจวบพรุ่งนี้แมตช์300 ยอด นี่ชูมาบนี่ครับ ตรงนี้อย่ารูดไปไหวแล้วที่จะจับประมาณเนี้ย ครับผม จับประมาณเนี้ยเป็นพี่ไม่ได้ เตรียมอุปกรณ์กัน ว่านะผมแม่เผาหัวก่อนดีกว่าพี่ นี่ ครับ เนี่ย รบกวนสักกระป๋องหน่อย ที่จับอย่างอื่นเหมือนมึงระวังไอ้ห่าเนี่ยลุงรูดอีกแล้วเนี่ย นักกีฬากำลังมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลาหมอตันนะครับ ค่าคัน14,000 ทอน200
อ c เซสซอรี่ที่เตรียมมาแน่นเอียดเดี๋ยวมาตามชมผลงานครับวันนี้ จะได้กี่ตัว จะรอดไหม เมื่อไปเจอกันในงานเห็นอะไรมาเลยลืมบอกคนขับมาว่าให้ใครกดเงินด้วย โตมาดีแล้วดีกว่าข้าวมันไก่หวานยิ่งกว่านมพี่ รับโอนไหมเอง บอกไปแล้ว ลงหนูเล่นแล้วเองไม่ต้องไปจ่ายของบอก ได้เงิน จ่าย ได้ แล้ว เงิน จ่าย สดไง เบาหวานขึ้น คนมาเลย โอ้อย่าไปเก็บเนื้อถ่ายเลยมาที่เต้นถ่าย จะ ป่ะ ปักเย็นมาก็ชงเลยชงเหล้ากิน มาที่เต้นถ่ายป่ะ ไม่ถ่าย นอนอยู่อะไรวะคุณก็พงเข้าไปนั่งแข่งไปนั่งคุยกับเขาไม่ได้จัด มาถ่ายตอนนี่จะตังเด็กเกมที่ได้ไม่เชื่อว่าเขาจ่ายกันจริง ทุกเกมเลยเกมนะแต่ไม่เล็กมาได้นะคนโง่ที่ใหญ่มาจ่ายคันละ10,000 กว่ามาตกปลากันเนี่ยนะ เปิดเทอมแล้วน่าจะหายไปบ้างอ่ะ มึงจะด่ากันเยอะกูแก้ตัวไม่ทัน วันนี้เราจะไปตกปลาที่ร้านไปเลยไว้ขึ้นตกปลาเนี่ยวันนี้การนะครับของเฮียนิ่งเอ็มมาเร็วเอ็มดูดิไว้หนีด้วยไอ้สัตว์ไอ้หน้ามึนเอ็มเดี๋ยวคุยกันเรื่องกติกาก่อนนะครับเราบันทึกเทปไว้นะฮะเป็นหลักฐานนะครับกติกานะครับฟังกติกาก่อนนะครับ ครับผม ตกเองวิ่งเอง ปลาตกเองช่างเองนะครับตกเองต้องช่างเองนะครับปลาใครปลามันนะฮะ ช่างทุกตัวป่ะหิ้วมาช่าง ช่างทุกตัวครับเพื่อลงน้ำหนักถ้าจะขายปลาแจ้งเขาเลยเขาจะจดน้ำหนักแล้วก็ลงชื่อไว้นะครับ ถ้าไม่ขายก็ ห้ามปลาที่จะขายเนี่ยอย่าลากนะฮะต้องยกไปให้เขาเพราะว่าถ้าลากเนี่ยตัวมันจะเปื่อยฮะตอนปล่อยลงไปเขาจะไม่รับซื้อคือโลละ300นะครับทุกตัวซื้อหมดไม่อั้นนะครับซื้อหมดทุกตัว แต่ปลาต้องไม่เกินลึกนะครับถ้าถึงเงือกเขาไม่รับซื้อห้ามลากปลาคือต้องยกมีรถเข็นให้ไหมถ้าเอากลับก็คือเอามาชั่งแล้วเขาจะจดน้ำหนักแล้วพี่ก็เอาปลากลับบ้านไปคือจบแต่ถ้าจะขายแจ้งเขาจะจดชื่อไว้มีแล้วแบบนี้มีแล้วต้องชั่งทันทีเพราะว่าเราจะปลาขึ้นได้875 กิโลนะครับเพราะวันนี้คนขาดไป4นะคนขาดไป3นะ875 กิโลนะครับครบ875 กิโลเลิกถ้าไม่ถึงมีอีก3บ่อช่างตรงไหนอ่ะเนี่ยช่างตรงไหนจุดช่างพี่ออสตรงไหนบ้างจุดช่างปลามึงเป็นใครวิ่งไม่ช่างเขาวิ่งไปให้ต้องสองฝั่งดิทันไม่ทันวิ่งไม่ทันหรอกต้องสองฝั่งดิช่วยยกได้ไหมปลาจะมันใหญ่ยกคนเดียวไม่ไหวนะช่วยยกได้ไหมถ้าปลามันไม่มีคนเหรอเฮียไม่พูดถึงเดี๋ยวผมถามให้ไม่ช่วยกันยกได้ปลาจะได้ยกร้อนไม่จิ้วตายหรือว่าอย่าให้เขาวิ่งไปไล่เราช่วยกันยกไม้เขาไงสวัสดีครับสวัสดีครับมันหมานมันหมานแต่หมานหรือเปล่าดูชุดผมนี้มีอะไรเลยผมตกชะโดไม่ได้มาตกตมอะไรกันนะรู้ได้ในกล่องเหรอสายที่2โทษทีต้องมีครับกำลัง อะไร ไม่มีครับไม่มีพึ่งหลาวหวังว่าผมหวังว่ายัง ไม่ได้หายไปโดนตอนเขา ไม่อยากเปียกอีกแล้ว
เอาของไปไว้กันปะ โทษครับ ตกที่ฝั่งเป็นไง สอง เนี่ย ฝั่งดีกว่า เฮ้ยหมวกกู วันนี้เหรอ เอา3 ตัวพอ 3 ตัว เอ๊ะ ขอไซส์ๆต่างๆกันนะ หวยหมวก นี่ ผมมีอย่างเดียวครับ คือหมอลำวันนี้ไม่พึ่งอย่างตัวอื่นเลย เอ๊ะ พึ่งอย่างเดียวเลย เห็นไหมหมอลำขาวดำแดงครับ หมอลำล้วนถ้าแห้วก็ควรของเหยื่อย่ออยู่ สู้เลยอ่ะ สู้ได้หมอลำแบบวันนี้อ่ะ เอามาพี่ สู้จาน ผมนี่กูจะไปเด็กเขาดีกว่าเขาไปไหนวะอ๋อกูตามพยายาม กล่องอยู่หน้ารถไม่ใช่เหรอไอ้กล่องหน้ารถใช่ไหมกล่องเอากล่องช่างมันไม่ได้ใช้โอ้ยขับรถมาไกลเนาะใช่ถูกต้องมาไกลมาอาจารย์ตีมีเราแวร์พี่ติ๋มด้วยนะ วันนี้เราหุ้นกันทีมเดียวกัน อ๋อมีทีมด้วย ครับวันนี้ กะยึดตรงนู้นแล้วมา ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ดีครับ มีเวลาหายใจที่ตัว คนนี้ด้วยเหรอ เอาคนนั้นดีกว่า ขับรถมาไกลนะพี่โอ้ยพี่ดูด้วยเนี่ยขับรถมาไกลนะ ไกลมากครับ สองตัวพอแล้วครับสองตัวเพราะว่าคอนเกตบัวร้อยเองเล่นน่ะสบายมันจะดังออก